อนิเมะที่มีเสียงภาคไทยเป็นตำนานอนิเมะที่เด็กยุค 2000 ใครๆก็รู้จักนั่นก็คือบีเทพมรณะสวัสดีชาวอนิเมะทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นแฟนเรื่องบีทเทพมรณะทุกคนเลยนะครับวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบเสียงภาคไทยและก็เสียงซับไทยของบีทเทพมรณะนะครับผมซึ่งผมจะมาเปรียบเทียบด้วยกันถึง6ตัวละครด้วยกันนะครับผมแต่ต้องเน้นย้ำไว้เลยนะครับว่าบีทสงครามเลือดพันปีนะครับ6ตัวละครที่ผมจะเอามาเปรียบเทียบเสียงก็จะมีด้วยกันคือพระเอกของเราอิจิโกะปู่ยามะมายุริอิชิดะอุริวอุโนะอุเอะแล้วก็จัวฮาบัตนะครับผมซึ่งใครที่ไปดูบีทสงครามเลือดพันปีกันมาแล้วจะเป็นภาคไทยก็ดีหรือซับไทยก็ดีนะครับเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆชอบเวอร์ชันไหนกันมากกว่าก็คอมเมนต์กันได้หรือเหตุผลต่างๆที่พี่ครับภาคไทยผมว่ามันสนุกมากเลยครับอะไรงี้ก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมแล้วก็เตือนกันไว้ก่อนเลยนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ผมเอามาเปรียบเทียบแบบสนุกเท่านั้นนะครับไม่มีดราม่านะครับว่าอันนี้ดีกว่าอันนั้นแย่กว่าไม่มีนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยกเว้นดิสไลค์ให้ผมด้วยแล้วก็ไปดูเลยครับผมตัวละครแรกคือแน่นอนครับต้องเป็นพระเอกของเราอิจิโกะ挽回が消えるどういう意味だこの5分で聞きてえことが山ほどできた一緒に来てもらうぜอะไรนะบังไคหายไปเหรอมันหมายความว่ายังไงใน5 นาทีนี้ฉันมีเรื่องจะถามแกเยอะแยะเลยมาด้วยกันหน่อยสิเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเสียงของอิจิโกะของเราแบบภาคไทยแล้วก็ซับไทยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆชอบเวอร์ชันไหนกันมากกว่าก็คอมเมนต์กันได้นะครับคนที่พากย์เสียงอิจิโกะภาคไทยก็คือนาติ่งตัวละครต่อไปก็คือปู่ยามะนั่นเองนะครับผมคนที่ให้เสียงก็คือนาติ่ง九州をかける歓迎ジャッジの土配の言葉など信ずるべくもなし直ちに伝令全速で戦備を整えよ二度と奴らに先手など取らせてはならぬแต่คำพูดของพวกลูกสมุนต่ำสามที่โผล่มาเล่นงานทีเผลอมันมิอาจจะเชื่อถือได้จงเตรียมตัวพร้อมรบอย่างสุดวิญญาณให้เร็วที่สุดซะอย่าให้พวกมันเป็นฝ่ายชิงลงมือก่อนได้อีกเป็นอันขาดเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเสียงภาคไทยและซับไทยของปู่ยามะนะครับชอบเวอร์ชันไหนกันมากกว่ากันก็คอมเมนต์กันได้เลยนะฮะตัวละครต่อไปคือมายุริคนที่ให้เสียงคือนาติ่งคือนาติ่งก็ฟาดเรียบเลยนะครับ3ตัวนี้3ตัวแรกเรา賢明な隊長処刑にはすでに判断がついていることと思うが賊軍の正体はเราพี่น้องหัวหน้าหน่วยที่หัวดีข้าคิดว่าพวกท่านทั้งหลายน่าจะสรุปได้แล้วว่าตัวจริงของกองกำลังต่อต้านนั้นก็คือตัวละครต่อไปอิชิดะอุริวそうやってまた遠ざけようというのか僕は最後のクイーンシーだ今回の件僕には知る権利があるยังคิดจะทำตัวห่างเหินอีกงั้นเหรอผมคือควินซี่คนสุดท้ายเรื่องในครั้งนี้ผมมีสิทธิ์ที่จะรู้นะคนที่ให้เสียงคือพี่บอสตัวละครต่อไปคืออุโนะอุเอะダメ本当に生きてる人はいないみたいไม่ไหวดูเหมือนจะไม่มีใครรอดชีวิตแล้วจริงๆเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเสียงของอุโนะอุเอะนะครับผมคือเวอร์ชั่นของโรดมีเดียเนี่ยจะเป็นน้าพึ่งที่ให้เสียงอุโนะอุเอะนะครับเวอร์ชันนี้คือเวอร์ชันใหม่นะครับผมคือเวอร์ชันที่3นั่นเองถ้าใครอยากรู้ว่าเวอร์ชันที่2เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้แล้วกันนะฮะเวอร์ชันที่3นั้นคนที่ให้เสียงก็คือพี่จิ๋งนะครับผมที่ให้เสียงอุโนะอุเอะสำหรับผมคือน้าพึ่งคือในดวงใจและผมฟังมาเป็นหลายปีมากๆ 4-5 ปีก็ต้องชินหูอยู่แล้วแล้วก็อุโนะเอะนั้นบทไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วในเรื่อง ในภาคนี้อาจจะมีท้ายๆหรือเปล่าผมจำไม่ได้ตัวละครตัวต่อไปนะครับผมก็คือตัวร้ายที่โหดเหี้ยมอำมหิตนั่นก็คือจัวฮาบัตราชาควินซี่ตัวละครนี้มีบทแน่นอนครับผมคนที่ให้เสียงก็คือพี่ตีรัตนชัยนะครับผมคือถูกผิดอะไรต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเพราะว่าผมก็ถามเข้ามาอีกทีソウルソサイティ振興のための礎の一つに過ぎぬและมันก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในศิลาฤกษ์สำหรับการรุกรานโซลโซไซตี้เท่านั้นตัวละครแถมนะครับผมก็คือคิวโทพิกอักษรเจคนที่ให้เสียงก็คือพี่ตีรัตนชัยเหมือนกันครับเอาจริงๆนะครับตัวละครนี้นี่ผมจำเสียงไม่ได้เอาจริงๆเลยยัวบัตกับอักษรเจนี่คือแบบคนละเสียงเลยผมจำไม่ได้ไม่นึกว่าจะเป็นนักพากย์คนเดียวกันด้วยซ้ำはい正式にこれより生きるか死ぬか炎アランカル混合大選抜大会を開催いたしますครับโปร
ดอยู่ในความสงบ หลังจากนี้ใครจะรอดหรือใครจะตาย ขอเปิดเทศกาลคัดตัวครั้งใหญ่แบบผสมฮอลโลและอรันคาณปัดนี้ แล้วเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเสียงภาคไทยของบีทเทพมรณะสงครามเลือดพันปี เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมสำหรับผมคือภาคไทยของบีทนี่คือเดอะเบสแล้วเพราะว่าผมฟังมาตั้งแต่ตัวเท่าเนี้ยตั้งแต่เด็กๆเลยอะสมัยทีวีนะครับโอ้โหแบบคิดถึงเลยใครที่ดูบีทสมัยทีวีแบบผมก็คอมเมนต์กันได้นะครับแล้วสำหรับคนที่พี่เบียคุยะล่ะคือบีทเทพมรณะสงครามเลือดพันปีภาคไทยตอนที่ 4ผมไม่ได้เอามาในคลิปนี้ซึ่งคุณเบียร์นั้นก็ไม่มีครับในคลิปนี้ เสียใจด้วยเอาจริงๆก็ยังมีหลายตัวละครนะครับผมที่นักพากย์ไทยนั้นก็พากย์มาแล้วแต่ผมไม่ได้เอามาก็อย่างเช่นซาซากิเบะนะครับผมไม่ก็เคียวราคุนะครับที่ผมไม่ได้เอามาที่ผมไม่ได้นำเสียงมาให้ทุกคนได้ฟังเลยเดี๋ยวจะเอามาให้สักจึ้งนึง ควินซี่ล่ะถึงจะรู้อยู่แล้วแต่ก็คงเป็นเรื่องน่ารำคาญอยู่ดี ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมเปรียบเทียบอะไรหรืออยากให้ทำคลิปอะไรหรือข้อมูลอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้นะฮะพยายามจะทำให้นะครับทุกคลิปเลยคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละครับผมถ้าใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยสาธุ99ก็ยังดีนะครับไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรก็พิมพ์สาธุ99มาก็ได้นะครับดันมีคนพิมพ์สาธุ99มาจริงฮาเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยกเว้นดีไลค์ให้ผมด้วยแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย